อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ไหนอยากจะขอบคุณที่เหมือนช่วงเนี้ยแบบทำให้ชีวิตกันมันแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าพอเราตัดสินใจที่จะมาเล่นด้วยกันแล้วก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยถามว่ามีความกังวลไหมมีความกังวลแน่นอนแต่ว่าพี่ไนท์แบบทำให้ความกังวลของกันมันหายไปหมดเลยอยากจะขอบคุณพี่ไนท์มากๆครับก็อยากจะขอบคุณกันเนอร์มากๆที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันอยากขอบคุณแบบกันเนอร์ที่คอยเทคแคร์แบบจริงๆอ่ะคือเขาคอยเทคแคร์ผมตลอดแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบทำให้แบบผมแบบรู้สึกแฮปปี้แล้วก็แบบรู้สึกดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกันคอยเป็นกำลังใจให้กันแบบตั้งแต่ช่วงเวิร์กช็อปยันถ่ายอะไรเงี้ยก็เราสองคนก็แบบให้พลังงานที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยอยากขอบคุณทุกๆอย่างพูดวันนี้มันก็คงจะไม่หมดเลยเงี้ยแบบมันแบบอยู่ในใจแบบเป็นมือหลักคำสวัสดีครับพวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับผมกันเนอร์ครับรับบทเป็นทันผมไนซ์ครับรับบทเป็นคีนครับเปลี่ยนแปลงเยอะนะใช่ไหมครับพี่ไนท์ใช่ครับพอซีรีส์ออนแล้วก็รู้สึกว่ามีคนติดตามมากขึ้นแล้วแฟนคลับก็เยอะขึ้นครับมีคนแบบคอยแท็กนู่นแท็กนี่มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปอ่านก็รู้สึกแฮปปี้ใช่แล้วแบบใน TikTok อ่ะแบบทุกคนก็เอาคลิปเราไปตัดนู่นนี่นั่นเรารู้สึกแบบดีใจที่เขาเห็นเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็เหมือนเวลาพี่ๆแฟนคลับมาคอมเมนต์อ่ะเราก็ไม่เหงาด้วยเราก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่าวันนี้เป็นยังไงเวลาพี่ๆแท็กมาในสตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราคลายเหงาไปแบบได้แบบพักใหญ่ๆเลยวันหนึ่งแบบว่าแท็กสตอรี่มาเยอะมากเราก็กดดูกดใจบางคนก็แบบว่ากลับไปดูนู่นนี่นั่นแบบว่าดูวนอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกดีมากใช่รู้สึกไวนะครับแบบว่าแบบมันผ่านไปไวมากแป๊บเดียวก็25แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเพิ่งเข้ามาวงการเต็มตัวตอนที่อายุ25มันก็เลยรู้สึกแบบอาจจะช้าไปนิดนึงในสำหรับของวงการอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำทุกนาทีให้มันเต็มที่เวลาแบบย้อนกลับมาจะได้ไม่เสียใจทีหลังอะไรเงี้ยใช่ก็เลยอายุ25นี้ก็เต็มที่กับทุกอย่างเลยใช่กัน22ครับ22ของการเป็นไงบ้างมันมีความท้าทายในชีวิตบ้างโอ้จริงๆต้องเล่าว่าก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยกันเริ่มจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาก่อนดังนั้นเนี่ยตอนที่ก่อนหน้านี้ครับกันก็จะมีการถ่ายคลิปลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็มีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์เป็นเรื่องปกติ แต่ทีเนี้ยพอได้แสดงซีรีส์เนี่ยฐานแฟนคลับหรือว่ากลุ่มคนที่มาติดตามเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปครับจากก่อนหน้านี้ที่เป็นคนไทยแบบ 100% ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นต่างชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับปกติอ่ะผมเป็นคนอยู่แต่ในห้องไม่ค่อยออกไปไหนทุกคนหรอไม่อินโทรเวิร์ตแต่ว่ามันแบบไม่รู้จะออกไปไหนดีแบบว่าเพราะเราไม่ใช่คนกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเราอ่ะเราเรียนม.บัวครับเพื่อนก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอยู่แต่ห้องแบบวันๆก็แบบไปออกกำลังกายบ้างแบบหาอะไรทำวาดรูปเล่นนั่งฟังเพลงอะไรเงี้ยอยู่แต่ห้องใช่ครับกันเนอร์ตรงข้ามกับพี่ไนท์เลยครับกันเนอร์เป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวอ่ะไม่ค่อยได้เท่าไหร่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วจะแพนิคก็เลยแบบพยายามออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแบบให้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จะชวนคนอื่นออกบ่อยก่อนหน้าที่จะเจอพี่ไนท์ก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่แบบไปด้วยกันบ่อยๆครับผมก็จะชวนไปดูหนังบ้างไปเล่นเกมไปทำอะไรที่outdoor แล้วก็ extreme บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยพอได้มาเล่นเรื่องเนี้ยครับก็เริ่มมาสนิทกับพี่ๆแบบนักแสดงในเรื่องมากขึ้นสนิทกับพี่ไนท์ก็หลังๆก็จะชวนพี่ไนท์ออกบ่อยครับผมก็ไม่อยากให้เขาเหงาด้วยผมคิดมาตั้งแต่มัธยมครับแบบตั้งแต่มัธยมผมชอบเรื่องการแสดงพวกที่มันโชว์อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าโตขึ้นไปอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็เลยตั้งใจอะไรเงี้ยแบบเวลาเรียนแนวครูก็ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมก็เขียนไปเลยว่านักแสดงแบบตั้งใจเลยว่า
แบบว่าโตขึ้นต้องเป็นนักแสดงให้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบงานในวงการชอบการเล่นชอบการแสดงผมรู้สึกว่าแบบมันคือโกที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยพอเราตั้งไว้อะทุกอย่างอะมันจะแบบหลีกไปแบบว่าให้ไปถึงโกให้ได้อะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะแบบเกือบไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอะไปเรียนบริหารใช่ไปเรียนบัญชีมันก็คือตรงข้ามกับการแสดงเลยแต่ว่ามันก็แบบสุดท้ายแล้วอะถ้าเราแบบอยากทำมันจริงๆอะมันก็จะกลับมาอยู่ตรงที่นั้นตรงนั้นพอดีตั้งแต่แบบรู้ว่าตัวเองจะได้เล่นเรื่อง knock out หรือแบบเป็นตัวนำเนี้ยอันนั้นคือผมโคตรดีใจแบบว่าถือว่าคอมพลีทในชีวิตไปแล้วก้าวหนึ่งอย่างเงี้ยคือเราอะอยากทำงานในวงการแหละแบบอยากเป็นทั้งไอดอลนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นอะคือมีโอกาสก็คือมีคนติดต่อมาให้เราลองออดิชั่นดูไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยลองไปออดิชั่นดูสุดท้ายมันก็ได้ก็คือแบบเราไม่เคยเป็นเทรนนีแบบว่าไม่เคยเรียนเต้นไม่เคยเรียนร้องอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่มหาลัยอะมีโอกาสได้แบบมีรุ่นพี่ที่เขาแบบเป็นแบบพวกฝ่ายเต้นอะไรเงี้ยก็เลยให้เขาสอนตั้งแต่แบบขึ้นปี 1อะไรเงี้ยแล้วเราก็สนใจเรื่องเต้นอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องร้องอ่ะคือแบบยากสำหรับผมมากเพราะผมไม่เคยฝึกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนออดิชั่นอ่ะก็คิดในใจว่าทำไงก็ได้ให้เวลาเราออดิชั่นอ่ะเขาสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบสุดท้ายก็ได้ก็เลยไปฝึกที่เกาหลีได้เยอะมากมันคือประสบการณ์ที่แบบมันหาไม่ได้ง่ายๆที่ไทยอ่ะมันแบบเราเจอเพื่อนต่างประเทศเยอะมากประมาณ98คนเพื่อนเกาหลีเพื่อนจีนเพื่อนญี่ปุ่นเงี้ยเราได้วัฒนธรรมต่างๆเรื่องแบบการเอาชีวิตรอดกัน มันคือรายการ Survival อะครับผมรู้สึกว่ากลับมาจากนั้นอะผมเป็นคนที่สู้กับงานมากต่อให้เจออะไรผมก็แบบผ่านไปได้แบบชิวๆอย่างเงี้ยใช่ครับไม่เคยคิดเลยครับกันจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะกันชอบดูละครกับแม่มากก็จริงๆมันเป็นความฝันที่เหมือนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคงจะเป็นจริงได้ยากอะครับเพราะว่าที่บ้านอ่ะก็คือเป็นคนต่างจังหวัดด้วยความที่เป็นคนต่างจังหวัดอ่ะการที่จะมาเป็นนักแสดงหรือว่าดาราเนี่ยต้องอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเพราะว่าแบบงานโอกาสอยู่ที่นี่ซะเยอะเลยก็เลยคิดว่าคงเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งช้อยที่เอาไว้ท้ายๆก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีในใจมาตั้งแต่เด็กอะครับคือที่บ้านอ่ะพ่อก็จะเป็นป่าไม้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกคุ้นเคยกับอาชีพของป่าไม้มาตั้งแต่เด็กก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคเลือกเรียนคณะวรรณศาสตร์ครับใช่แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นดาราเลยครับในหัวคือตอนนั้นอยากเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งในประเทศไทยอ่ะจนชีวิตมหาลัยอะครับผ่านมา2 ปีจนเข้าสู่ปีที่2ไปเดินป่าปกติครับแล้วก็ช่วงนั้นTikTok กำลังแบบว่ากำลังแมสกำลังมาใช่ไหมครับก็ลองเล่นลองถ่ายดูก็ได้ครับแบบใช้ชีวิตในป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายปรากฏว่าก็มีคนมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอมีคนมาติดตามมีคนมากดไลค์เริ่มมีคนแบบชอบเรามากขึ้นแล้วก็รู้สึกดีนะแบบมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกมาสนใจเราแล้วเราก็รู้สึกดีด้วยที่มีคนมารักเราเพิ่มมากขึ้นครับจนผ่านมาเรื่อยๆครับผมก็มีคนทาบทามให้ลองมาเป็นอินฟูไหมมารีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทุกสิ่งมันถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้แล้วไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงกันไม่อยากจะไปคาดหวังกับมันมากครับแล้วก็ทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดซึ่งถ้าเราทำวันนี้ให้ดีอะครับอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะดีเองผมเป็นลูกคนเดียวครับมีคุณแม่กับคุณยายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องคุณตาอะไรเงี้ยครับก็คือไม่ได้อยู่กับพ่อตั้งแต่เด็กๆใช่ครับก็ที่บ้านก็คือช่วงเด็กๆอ่ะคุณแม่เขาจะทำงานที่กรุงเทพผมก็เลยจะอยู่กับยายส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความลำบากนิดนึงช่วงเด็กๆเพราะว่าแบบยายดูแลคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วที่บ้านฐานะก็แบบไม่ได้ดีกันมากอะไรเงี้ยครับใช่แบบสู้มากแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบคือถ้าชีวิตช่วงนั้นนะมันไม่สู้อ่ะก็คงไม่มีผมทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นนะมันคือเป็นช่วงเวลาที่สอนผมในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแบบความอดทนการเจอผู้คนการเอาชีวิตรอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมันสะสมให้ผมเป็นผมในทุกวันเนี้ยครับผมยากมากครับแบบคือรู้สึกว่าชีวิตผมอ่ะมันทุกๆครั้งอ่ะเวลามันจะข้ามผ่านอะไรบางอย่างมันจะมีอะไรให้ตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาคือผมมาสอบติดนวัตกรรมมสวสายออกแบบ
ออกแบบภาพยนตร์อย่างเงี้ยมันก็คือแบบทางนิเทศเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่อยากให้เรียนบัญชี เพราะว่าแบบอยากให้มีวิชาชีพอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็คือค่าเทอมมันค่อนข้างแพงมากแล้วมันเป็นแบบหลักสูตรนานาชาติอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับบัญชีมอบูคือมันแบบคนละใช่แล้วแบบตอนนั้นต้องตัดสินใจเลือกคือติดทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยแบบตัดสินใจเลือกอย่างเงี้ยแบบตอนนั้นแบบเป็นช่วงเวลาที่ยากมากๆในชีวิตแบบกลัวแบบเลือกอะไรไปแล้วมันจะเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบลองกลับมาคิดดูว่าถ้าวันนั้นเราเลือกนวัตกรรมอะชีวิตเราจะถึงตรงนี้ไหมหรือมันจะเป็นอีกรูปแบบนึงอะไรเงี้ยแบบนึกถึงตอนนั้นมันก็เศร้าทุกรอบวันที่ต้องตัดสินใจเลือกอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบต้องคุยกับคุณพ่อด้วยเพราะว่าพ่อเป็นคนส่งเรียนอะไรเงี้ยแบบจำได้แม่เลยวันนั้นคือแบบตัดสินใจคือผมอะอยากติดก่อนแล้วค่อยบอกพ่ออะไรเงี้ยไม่อยากแบบว่าไปถามเขาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็แบบกับคุณพ่อแบบไม่ได้อยู่กันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยใช่ครับก็วันนั้นโทรไปหาพ่อผมติดนวัตกรรมนะอะไรเงี้ยอยากเรียนมากเลยแต่ว่าค่าเทอมมันเท่านี้พ่อก็เลยบอกว่าแบบมันแพงไปไหมอะไรเงี้ยผมแบบเสียใจมากๆแบบร้องไห้แบบหนักมากแบบคือแบบมันเหมือนในละครอะที่แบบถือโทรศัพท์อยู่แล้วแบบทิ้งไปเลยร้องไห้โฮแล้วแบบคุณแม่ก็มากอดแบบว่าแบบลองกู้นู่นนี่นั่นดูไหมอะไรเงี้ยแบบมันแบบอยากเรียนมากๆตอนนั้นคือแบบทำทุกทางเพื่อให้เรียนเงี้ยแล้วพอไปเรียนบัญชีสุดท้ายเลิกเรียนบัญชีครับมันไม่ใช่ทางของผมอ่ะมันคือแบบอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่เคยเจออะไรเงี้ยช่วงนั้นก็ดิ่งดาว ก็มีความดาวนิดนึงแหละแบบว่าทำไมชีวิตมันยากขนาดนี้อะไรเงี้ยทำไมแบบการทำตามความฝันมันยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนแบบช่วงที่แบบเริ่มมีโควิดเงี้ยผมก็เลยแบบถ่าย TikTok เล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบเริ่มมีคนเห็นเพราะว่าผมชอบเต้นอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบมีคนแบบชักชวนเข้าวงการอะไรเงี้ยใช่ครับภูมิใจมากแบบ วันที่ในโรงรอบพรีเมียร์อย่างเงี้ยครับแล้วเห็นรูปหน้าตัวเองหรือว่าแบบโปสเตอร์ตัวเองมัน แบบมันทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยมัน มันวันที่แบบได้ดูเทรลเลอร์กับกันเนอร์อะไรเงี้ยแบบมันได้เห็นตัวเองแบบในการแสดงพาร์ทการแสดงแบบว่าทุกอย่าง acting หรือแบบได้เห็นตัวเองแบบภาพเคลื่อนไหวมันโคตรภูมิใจเลยแบบสุดท้ายมันก็ถึงจุดนี้สักทีเนี่ยต่อให้แบบผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนั้นอะเราทำเต็มที่สุดๆแล้วอะไรภูมิใจมากชีวิตเราไม่ง่ายเลยนะจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ง่ายเลยเนาะผมรู้สึกว่ามันยากอย่างเงี้ยแหละดีแล้วมันจะได้ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วเวลาเจออะไรมันจะได้รับมือได้วันที่พรีเมียร์ผมให้แม่กับยายมาคือยายเขาไม่ค่อยชอบเข้ากรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมบอกว่าอยากให้มาดูว่าแบบผมทำสำเร็จแล้วจริงๆอะไรเงี้ยคือแม่ก็นั่งอยู่ในโรงแหละคือผมไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคนเขาก็บอกว่าคุณแม่กับคุณยายแบบร้องตลอดเลยแบบตอนเห็นเราเล่นอะไรเงี้ยเขาก็ภูมิใจแบบผมก็แบบตอนแบบอยู่ในงานอะไรเงี้ยผมก็เห็นคุณแม่กับคุณยายเขาก็แยกตัวแบบไปถ่ายรูปกับโปสเตอร์ในโรงหนังผมแบบโคตรภูมิใจเลยใช่แบบภูมิใจมากๆแบบไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนั้นอะไรเงี้ยมันตื้นตันเพราะว่าทุกอย่างที่ทำมามันทำเพื่อแบบตัวเราด้วยแล้วก็ครอบครัวเราด้วยใช่อยากให้แบบเขาแบบเห็นผลงานเราแล้วก็แบบอยากให้เขาแบบสบายไม่ต้องมาลำบากแบบนั้นอีกสู้เหมือนในตัวละครในคีนเลยน่าจะรีเลทกันเลยใช่ครับก็มีความตรงกันอยู่ก็เป็นครอบครัวที่พ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวครับพ่อก็เป็นข้าราชการป่าไม้แล้วแม่ก็ขายของก็คือทำอาชีพค้าขายดังนั้นน่ะแบบความคิดของพ่อก็จะแบบถือว่าเป็นความคิดหลักๆของบ้านเลยเวลาที่พ่อตัดสินใจอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ต้องคิดแบบนั้นคิดตามครับผมก็เหมือนกับพี่ไนท์เลยแบบว่าก็ให้กันไปเรียนเตรียมทหารอยากให้กันแบบว่าเป็นทหารเป็นในร้อยตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วด้วยความที่กันก็ไม่ได้ชอบมากอะครับเวลาไปสอบก็
ก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นนะครับ อืมคือในใจอ่ะอยากจะเรียนสถาปัตย์ตอนนั้นรู้สึกว่าชอบงานออกแบบมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่รู้สึกว่าต้องทำให้ได้อ่ะครับแล้วรู้สึกว่ามันก็ยากไปหมด ก็ต่อสู้กับความคิดของคนที่บ้านพอสมควรครับ อยากจะเป็นสถาปัตย์ก็ไม่ได้เป็น เพราะว่าคนที่บ้านก็จะบอกว่ามันไส้แห้งนะ ถ้าไม่มีคนจ้างเราอ่ะเราจะมีเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่แบบเยอะมากเลยครับ มีกรอบเยอะมากครับ แล้วก็จริงๆอ่ะกันมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งซึ่งพี่กันเนี่ยก่อนหน้านี้เรียนกฎหมาย ซึ่งพ่อกันอ่ะบอกให้เรียนเองแหละเขาเรียกว่านิติใช่ไหมครับเรียนนิติศาสตร์ซึ่งกันกับพี่ก็จะสนิทกันมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือทำไมเราถึงเกิดมาในครอบครัวที่แบบไม่ได้ตามใจเราขนาดนั้น คือเราอยากจะเป็นอะไรทำไมพ่อกับแม่แบบไม่ให้เราทำในสิ่งที่เราชอบแต่ก็รู้นะว่าพ่อกับแม่หวังดี เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมาทั้งชีวิตอ่ะคือข้าราชการแล้วคำว่าอาชีพของข้าราชการอ่ะมันหล่อเลี้ยงคนในครอบครัวได้จริงๆอ่ะแล้วเขาไม่เคยสัมผัสอาชีพอื่นเลยนอกจากคำว่าข้าราชการดังนั้นมันก็เลยทำให้พี่สาวอ่ะจำใจที่ต้องเรียนนิติศาสตร์แต่ก็เรียนได้แค่ปีเดียวครับก็ซิ่วออกมาเรียนท่องเที่ยวตามที่เขาอยากจะเรียนสุดท้ายความกดดันทั้งหมดมันก็มาลงที่กันและกันก็เป็นลูกชายคนเดียวมันก็เลยทำให้กันเนี่ยต้องไปเรียนเตรียมในร้อยที่บอกไปครับเรียนพิเศษเพื่อที่จะไปสอบเพื่อที่จะเข้าไปเรียนในร้อยไปเป็นเตรียมทหารเลยครับเหมือนที่กันเล่าไปเมื่อกี้กันก็ไม่ได้อยากจะเข้าพอทีเนี้ยสอบไม่ได้คือมันจะสอบตอนม.4 ใช่ไหมครับสอบเข้าตอนม.4 ม.5 พอม.6 เนี่ยก็เริ่มที่จะอายุเยอะแล้วก็เริ่มที่จะหมดสิทธิ์แล้วก็ไม่ให้สอบละทีนี้พอม.6 เริ่มที่จะเข้าสู่ชีวิตช่วงมหาลัยพ่อก็บอกว่าเรียนหมอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกันก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่กันไปเยอะเลยแหละกันรู้สึกว่ากันไม่สามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตของใครได้ขนาดนั้นน่ะกันรู้สึกว่าอาชีพนี้มันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงแล้วถ้าวันหนึ่งเราทำให้คนคนหนึ่งอ่ะแบบไม่รอดขึ้นมามันจะเป็นตาบาปแล้วก็รู้สึกผิดในใจของเราไปตลอดอ่ะกันเลยไม่อยากจะเอาชีวิตของตัวเองอ่ะไปไว้บนความเสี่ยงแบบนั้นนะครับก็สุดท้ายมันก็เหลือทางเลือกเดียวก็คือการเข้าเรียนคณะวรรณศาสตร์ก็คือเป็นช้อยที่ดีที่สุดสำหรับกันแล้วก็เป็นช้อยที่ดีที่สุดสำหรับที่บ้านกันก็เหมือนเดินคนละครึ่งทางอะครับคือมันก็ไม่ได้สิ่งที่เราแบบตั้งใจไว้ที่สุดหรอกแต่มันก็ไม่ได้แย่ที่สุดสำหรับเราจนได้เข้าเรียนคณะวรรณศาสตร์ครับก็หนึ่งอย่างก็คือพ่อส่งเรียนด้วยถ้าวันนั้นไม่ได้เลือกเรียนคณะวรรณศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าใครจะส่งกันเรียนเราไม่รู้ว่าที่บ้านเขาจะโอเคหรือเปล่าจนเหมือนที่บอกครับได้เริ่มเข้ามารู้จักโซเชียลมากขึ้นก็ทำให้เรารู้จักวิธีการหาเงินด้วยตัวเองกันเริ่มหาเงินด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ปี 2ครับกันรู้สึกว่านี่แหละมันคือเราอ่ะคือเราไม่ต้องพึ่งครอบครัวอีกต่อไปละสิ่งที่เราต้องการอ่ะเราทำเองได้เว้ยใช่เราทำเองได้แล้วเราสามารถที่จะทำได้ก่อนคนอื่นและก่อนที่คนอื่นจะจบด้วยมันก็เลยทำให้ช่วงนั้นเราแบบไม่ค่อยได้เรียนเลยครับรู้สึกว่าการหาเงินมันคอมพลีทละและเรารู้สึกว่าไม่ต้องเรียนละหาเงินดีกว่าจนเกรดมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพื่อนก็บอกว่ากลับมาตั้งใจเรียนไหมอาจารย์ก็บอกว่ากันมาตั้งใจเรียนเถอะมันเรื่องหาเงินเอาไว้ที่หลังก็ได้จนวันหนึ่งกันแบบรู้สึกว่าตัวเองหาเงินได้พอสมควรแล้วบอกที่บ้านว่าพ่อกับแม่ไม่ต้องส่งกันเรียนแล้วนะกันจะส่งตัวเองเรียนแล้วก็จะจ่ายค่าหอเองจะทำอะไรด้วยตัวเองแล้วมันก็ทำได้จริงๆแบบภูมิใจไหมก็ภูมิใจแต่
มันก็ยังมีความรู้สึกกดดันแล้วก็รู้สึกผิดในใจอยู่ตลอดเวลาที่แบบรู้สึกว่าก็ไม่ได้ทำให้ที่บ้านแบบภูมิใจได้ขนาดนั้นคืออาชีพราชการคงจะไม่ใช่อาชีพที่เราเลือกที่จะเป็นในอนาคตแล้วพ่อกับแม่ก็เริ่มรู้เรื่อยๆว่าลูกก็คงไม่ได้อยากเป็นข้าราชการเหมือนที่พ่อกับแม่ตั้งใจให้เป็นเราก็พิสูจน์ตัวเองเรื่อยๆครับว่าเราสามารถหาเงินได้เองหาเงินซื้อรถมีรถขับแบบด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่งไม่ต้องพึ่งที่บ้านอ่ะใช่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดพิสูจน์ให้คนที่บ้านเห็นจะได้เลิกแบบว่าบังคับให้กันต้องเป็นอะไรหรือว่าต้องคอนโทรลให้กันไปในทางที่เขาแบบอยากจะให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับกันว่าแรงผลักดันอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อแม่ครับกันไม่ได้รู้สึกแย่เลยที่พ่อแม่กดดันหรือว่าอยากให้กันต้องเป็นอะไรในอนาคตกันรู้สึกว่ามันดีซะอีกที่ทำให้เราได้พิสูจน์ให้คนที่บ้านเห็นว่าเราทำสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเองแต่คนที่ภูมิใจตัวเองมากๆนะเราทำด้วยตัวเองทั้งที่แบบไม่มีใครซัพพอร์ตเราเลยอ่ะไม่มีแรงซัพพอร์ตจากครอบครัวเลยอ่ะแต่เราเดินมาถึงจุดนี้ได้มันยากขนาดนั้นเลยมันยากมากเลยนะกันเราทำยังไงอ่ะอาจจะเป็นด้วยความที่กันมีเพื่อนเยอะกันรู้สึกว่าเวลาที่กันท้อเหงาเราหันหลังไปเราเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็เป็นคนที่ช่วยให้กันแบบเรียนจนจบอะไรเงี้ยคือกันมีกลุ่มเพื่อนที่แบบสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามกันตลอดว่ามึงไหวไหมตรงนี้แบบอยากให้ช่วยอะไรหรือเปล่าโอ้เราแบบโอ้ได้ยินคำนั้นคือแบบดีใจมากที่มันมีคนที่รักเราแบบจริงๆร้องไห้กับตัวเองแรกๆบ่อยครับแต่ว่าหลังๆกันไม่ค่อยอยากร้องไห้เท่าไหร่แล้วกันก็ไม่ค่อยชอบร้องไห้ให้กับใครเห็นด้วยกันไม่รู้ว่ามันรู้สึกว่าคนอื่นร้องไห้ได้กันปลอบได้แต่ว่ากันรู้สึกกั้นตัวเองกันไม่อยากให้ตัวเองร้องไห้แบบต่อหน้าคนอื่นไม่เคยครับผมเคยเห็นเขาใน TikTok มาก่อนเมื่อปีก่อนนู้นเลยเนี่ยก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าคือแบบพอเจอตัวจริงคือแบบหล่อแบบหล่อมากแบบดูลอยมาเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบคือผมเคยอ่านนิยายมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เคยแคสกับพระเอกหลายคนอะไรเงี้ยแบบว่าคนที่จะมาเล่นเป็นทันอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าข้างในเรารู้สึกว่าแบบคือเขาไม่ใช่ทันที่เราเคยอ่านหรือว่าแต่พอมาเล่นกับกันผมก็เลยบอกว่าใช่คนนี้แหละทันที่แบบที่ผมอ่านมาแล้วก็แบบที่แบบตามหากันอยู่อะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบเอาจริงๆมันตลกมากคือแบบตอนนั้นพระเอกหาไม่ได้เลยคือผมนายเอกคือผมก่อนอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนค่อนข้างสูงแล้วพระเอกอาจจะต้องมีความสูงกับผมแล้วก็แบบดูตัวใหญ่กว่าอะไรเงี้ยแล้วมันหายากมากอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนที่แบบได้กันแบบว่ากันน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ผมแคสด้วยอะไรเงี้ยเพราะนั้นผมก็ไปพระพิฆเนศห้วยขวางเลยไปบนเลย บนบอกว่าสาธุขอให้คนนี้เป็นพระเอกแล้วก็ขอให้แบบเป็นคู่ที่อยู่กับเราไปช่วยกันแบบคอยซัพพอร์ตกันไปตลอดอะไรเงี้ยใช่แล้วสุดท้ายก็ต้องไปแก้บน ก็รู้สึกดีใจที่ได้เขามาเป็นพระเอกเพราะว่าแบบรู้สึกว่าทำงานด้วยกันแบบง่ายมากๆเลยพี่นายครั้งแรกวันแคสเลยครับโอ้ครั้งแรกที่เจอคือทำไมพี่นายสูงขนาดนี้พี่นายสูงพอๆกันเลยใช่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเข้ากับพี่นายได้เลยครับคิดก่อนหน้านี้พี่นายแบบเงียบมากแล้วแบบกันก็เป็นคนแบบพูดเยอะใช่ไหมครับกันก็กลัวว่าเราจะทำให้พี่นายเขารำคาญหรือเปล่าก็เลยพยายามแบบพูดให้มันน้อยลงแล้วก็พยายามแบบคุยกับพี่นายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับคือผมเป็นคนขี้เขินแบบเป็นคนขี้เขินขี้อายอะไรเงี้ยแบบเวลาเขาพูดอะไรมาคือแบบบางครั้งเขินจนแบบไม่ได้พูดกลับไปอะไรเงี้ยก็เลยดูแบบว่าเป็นคนพูดน้อยแล้วก็แบบเป็นคนชวนคุยกับใครไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามแบบชวนคุยกับเขาให้มากขึ้นเลยแต่ก่อนเวลาจะคุยกับกันคือผมต้องคิดก่อนว่าจะชวนคุยอะไรดีวะ
จะถามอะไรดีวะแบบว่าแบบไม่อยากให้มันแอคก็คืออยากสนิทกับเขาแหละใช่กับพยายามปรับตัวให้เข้ากับเขามากขึ้นอย่างเงี้ยแต่แบบพอปรับแล้วมันรู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกสนิทกันมากขึ้นพี่ไนท์เนเจอร์พี่ไนท์เป็นคนน่ารักนะก่อนที่จะรู้จักกับหลังที่จะรู้จักหลังจากที่รู้จักอ่ะมันแบบคนละแบบอ่ะคือตอนแรกอ่ะกันคิดว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่แต่ว่าพอได้รู้จักอ่ะพี่ไนท์เป็นคนที่เปิดรับทุกอย่างมากขอแค่เริ่มคุยก่อนเริ่มคุยกับเขาก่อนมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันกับพี่ไนท์อ่ะมันแบบพัฒนาไปได้ไวมากๆซึ่งตอนเนี้ยก็สนิทกันมากขึ้นเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทักหาก็จะชวนกันตลอดคือแต่ก่อนอะเขาดูเป็นคนที่เข้าหายากมากดูแบบว่ามีกำแพงรอบตัวที่แบบว่าเราพยายามเข้าหาแล้วแบบเข้าไม่ได้อะแบบต้องคิดก่อนจะเข้าไปว่าแบบแบบว่าเพราะว่าแบบเรากลัวแบบถ้าเราแบบจูจี้นุ่งนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาจะรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แบบมีความคิดก่อนเข้าหาแต่แบบพอคุยไปคือเขาอะเป็นคนเฟรนลี่มากเพียงแต่เราอะกลัวเองเฉยเราเป็นคนกลัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาเป็นคนเทคแคร์ดีดูแลดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่จากตอนนั้นถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมสนิทกับกันเนอร์มากขึ้นรู้สึกว่าแบบมีอะไรก็คุยกันได้มากขึ้นเหมือนกว่าแต่ก่อนที่แบบคุยกันเจอกันแรกๆอะไรเงี้ยใช่ครับกันก็จะขับรถไปส่งพี่ไนท์กับที่คอนโดอะไรเงี้ยก็แบบบางทีมันก็มีเรื่องที่ทำอะไรแบบไม่ถูกใจกันบ้างอะไรเงี้ยก็คุยกันตลอดมันก็จบภายในคืนนั้นแล้วอีกวันหนึ่งเราก็โอเคเราก็ทำงานต่อครับเพราะแบบเราต้องทำงานด้วยกันไปอีกเยอะอะไรเงี้ยก็แบบมีอะไรไม่เข้าใจอ่ะก็คืออยากคุยเลยอะไรเงี้ยแบบอยากปรับกันเลยแบบแบบตรงนี้เป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยแบบไม่อยากให้มันค้างคาไม่อยากให้มันติดอยู่ที่ใจอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเขาให้ใจมากับเราเราก็ให้ใจไปกับเขาทุกอย่างมันแบบมันดีอะครับเรียกได้ว่าพี่ไนท์รู้ข้อเสียของกันรู้ข้อเสียของพี่ไนท์ แล้วเราก็เลยมองข้ามข้อเสียจุดนั้นไปอ่ะแล้วพอเวลาที่เรามองข้ามจุดข้อเสียของคนอื่นไปอ่ะมันจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆคือทุกคนมันมีข้อเสียอยู่แล้วแหละแบบไม่มีใครที่ไม่มีข้อเสียเลยครับแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเรามัวแต่มองแต่ข้อเสียของเขาอ่ะเราเองนี่แหละที่จะท็อกซิกเราก็จะมองว่าคนนี้ไม่น่าคบคนนี้คบไม่ได้แล้วเราก็จะรู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราควรมองข้ามข้อเสียของเขาไปนะเราจะใช้ชีวิตกับเขาง่ายมากเราจะรู้สึกว่านี่แหละแบบเขาคือคนที่แบบสามารถที่จะใช้ชีวิตกับเราได้เขาคือพาร์ทเนอร์ของเราจริงๆอะไรเงี้ยผมก็นึกถึงวันที่เขาทำแบบน่ารักกับผมอะไรเงี้ยเราก็มองข้ามไปจริงๆนะรู้สึกว่ามันแบบแบบเรามองเขาแบบเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบจริงแบบเขาก็แบบมีความดื้อความซนตามแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ผมก็แบบไม่ได้มองเขาว่าแบบเขาเป็นคนไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแบบดูเป็นเขาแบบเป็นคนเทคแคร์นู่นนี่นั่นแบบทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะใช่ครับเป็นทันปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ครับเป็นนักมวยยากนะครับกันไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเรียนต่อยมวยแบบจริงจังขนาดนี้ครับตอนเด็กๆอ่ะต่อยบ้างเพราะว่าพ่อเป็นป่าไม้ใช่ไหมครับพ่อก็จะชอบดูมวยชอบต่อยมวยตอนเด็กๆก็จะสอนกันต่อยตรงแบบนี้นะอะไรแบบนี้มีกระสอบทรายที่บ้านต่อยแต่ว่าพอโตขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะพอมาอยู่โรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ห่างหายจากการต่อยมวยไปพอสมควรแล้วโดยเฉพาะการเป็นมวยไทยอ่ะมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากกว่าการเป็นมวยสากลนะครับรู้สึกว่าลูกเตะศอกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนมันต้องแสดงออกถึงการเป็นมวยไทยใช่โดยที่ไม่ให้คนดูอ่ะแบบจับผิดหรือว่าไม่เป็นมวยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรียนเวิร์กช็อปมวยไทยอ่ะนานพอสมควรเลยครับรับบทเป็นคีนครับเป็นโปรโมเตอร์ก็ช่วงแรกอ่ะผมสับสนตัวละครคีนมากแบบคือมันเป็นคนแบบน่ารักหรือว่าดื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบสับสนมาแล้วผมอ่านนิยายมาก่อนผมก็จะแบบอิงคาแรคเตอร์ในนิยายมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือพอเป็นเรื่องอ่ะมันมีความปรับบทนู่นนี่นั่นเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็สับสนมากแล้วแบบ
เรื่องนี้มันมีความดราม่าเยอะมาก คือตอนแรกๆอ่ะพี่โปรดิวเซอร์บอกว่าตัวละครคีนเป็นตัวละครที่อดทนมากร้องไห้ยากมากไม่มีทางแบบว่าน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาอ่านอีกทีนึงเขารู้สึกว่ามนุษย์อะต่อให้มันเจอเรื่องหนักขนาดนี้มันก็ต้องมีบ้างแหละที่น้ำตาไหลอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าความดราม่ามันก็เลยยากขึ้น เพราะผมอะไม่เคย acting ที่แบบร้องไห้โฮหรือแบบอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ย เส้นเรื่องมันดำเนินด้วยคนสองคนครับก็คือทันกับคีนเนเจอร์ทันอะเป็นเนเจอร์ที่เข้าถึงยากมากๆแล้วเป็นคนที่ถ้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในแบบโลกเราทุกวันเนี้ยคงไม่มีใครอยากจะคุยด้วยอะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองทุกทางเลยอะเหมือนมีกำแพงล้อมรอบตัวเองแบบหลายชั้นแล้วก็หนามากด้วยมันก็เลยทำให้เขาอะไม่ค่อยอยากจะคุยหรือว่าอยากจะสูงสิงกับใครการใช้ชีวิตในค่ายมวยอ่ะก็เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆแบบถามว่ามีจุดหมายไหมก็อาจจะไม่ได้มีจุดหมายขนาดนั้นเพราะว่าเขาเจอเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตจนทำให้เขาอ่ะไม่อยากจะขึ้นชกอีกต่อไปแล้วมันก็ยิ่งทำให้ทันอ่ะตั้งกำแพงในหัวใจของตัวเองอ่ะสูงมากขึ้นเรื่อยๆจนได้มาเจอกับคีนนะครับไม่รู้ว่าคีนเข้ามาเป็นตัวป่วนหรือว่าเข้ามาทำให้ชีวิตของทันดีขึ้นไม่แน่ใจแต่มันทำให้กำแพงในหัวใจของทันอ่ะมันเริ่มสลายลงเรื่อยๆคีนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็นบัณฑิตจบใหม่แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมาเจอมรสุมในชีวิตทำให้เขาเนี่ยต้องหนีไปเจอกับทันที่ค่ายมวยอย่างเงี้ยครับผมว่าคาแรคเตอร์คีนมันเป็นคนที่ชอบเอาชนะมีความกล้าได้กล้าเสียแล้วก็แบบมีความฉลาดแพรวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอไปเจอกับทันอะไรเงี้ยพอมันเจอกำแพงอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่คีนอ่ะมันอยากจะทำลายกำแพงอยากจะชนะกำแพงนั้นดูอะไรเงี้ยครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้แบบเข้มข้นสุดๆแล้วทุกคนน่ะก็มีบทบาทสำคัญที่จะพลิกเกมหรือว่าทำให้เนื้อเรื่องอ่ะอันนี้จะเปลี่ยนดีจริงๆชาเลนจ์ที่สุดใช่ไหมครับโอ้หนีไม่พ้นฉากแอคชั่นจริงๆชาเลนจ์กันอ่ะมีอยู่2เรื่องครับก็คือมีแอคชั่นกับเลิฟซีนครับมันก็จะหนัก2อย่างขอเล่าแอคชั่นก่อนแอคชั่นอ่ะหนักอยู่แล้วเหมือนที่พูดไปเรียนต่อยมวยโดยเฉพาะแบบเป็นมวยไทยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมาเข้าคิวมาซ้อมคิวอีกโอ้มันก็ยากไปอีกอะไรเงี้ยครับแล้วการถ่ายทำอ่ะมันไม่ได้มีการถ่ายแค่รอบเดียวมันต้องรับกว้างเสร็จแล้วอ่ะมันก็ต้องมารับแคบต่อมันทำให้เล่น2รอบมันทำให้เราต้องเหนื่อยคูณ2 เหนื่อยคูณ2ยังไม่พอมันยังมีงานเมคอัพที่ต้องทำอีกเลือดนู่นนี่นั่นเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย NC อ่ะชาเลนจ์ช่วงแรกๆครับคือจริงๆเราผ่าน NC กันมาตั้งแต่ตอนไพลอตแล้วแหละรู้สึกว่า NC แรกจูบแรกอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำกันอ่ะรู้สึกว่ามันทำได้ดีเราก็เล่นเทคเดียวผ่านแล้วรู้สึกว่าเล่นกับพี่ไนท์แล้วมันโฟลว์แล้วเรามีการนัดกันตลอดว่าโอเคมันจะเป็นไปประมาณไหนมันก็เหมือนแอคชั่นแหละครับ NC เลิฟซีนอะไรเงี้ยมันก็มีคิวของมันฉาก NC เลิฟซีนแต่ละครั้งอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันซึ่งตัวละครมันก็จะมีการพัฒนาทางความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยความเร่าร้อนหรือว่า NC ที่มันเกิดขึ้นภายในเรื่องเนี่ยมันก็จะฟีลแตกต่างกันไปตามความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของนักแสดงก็เลยแบบคุยกับพี่ไนท์ว่าพี่ไนท์แบบเต็มที่เลยนะการแบบเต็มที่นะครับอะไรอย่างเงี้ยแบบจะเหงื่อจะอะไรอย่างเงี้ยจับได้เลยนะพี่แบบพี่ไม่ต้องแบบรังเกียจกันจับได้เลยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกันก็จะจับเต็มที่เหมือนกันจนมันผ่านช่วงนั้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เหมือนที่บอกว่าก็เล่นอยู่เทคเดียวแต่ว่ามันแค่รับหลายคัดเฉยๆอะไรเงี้ยครับโอ้ท้าทายมากท้าทายสุดๆแล้วมันเป็นสถานที่ที่ไม่ควรจะNC กันเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการแสดงออกทางความรักที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าความรักของเราอ่ะมันทุกที่จริงๆ
ของผม อยากมา มี2อย่างอะมีความแอคชั่นก่อน คือผมอะจะเป็นคนที่ถูกกระทำมีอยู่วันหนึ่งเป็นคิวที่ผมถูกกระทำตั้งแต่เช้าก็คือเช้า EP 1อะที่ทุกคนเห็นก็คือโดดลงจากรถอะไรเงี้ยก็คือซีนนั้นตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายต่อก็คือโดนบุหรี่จี้ในโรงงานที่มีแต่ฝุ่นเราก็ต้องไปคุกนู่นนี่นั่น ตอนกลางคืนงานวัดที่ทุกคนเห็นใน EP 1ก็คือต้องโดนต่อยแบบในงานวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนั้นเป็นวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยสุดๆในบรรดาทุกคิวที่ผ่านมาเพราะว่ามันแอคชั่นตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วมันมอมแบบว่าเลอะขี้โคลนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าใส่สุดจริงๆอีกซีนหนึ่งที่จำได้เลยแล้วแบบเป็นซีนที่เล่นเสร็จแบบปวดหัวมากมันเป็นซีนที่ตัวละครคีนจะแบบวิ่งขึ้นไปบันไดแล้วต้องร้องไห้แบบหนักหน่วงแล้วก็พอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอะไรเงี้ย ไม่ใช่จุดบนสะพานอะไรเงี้ยแล้วแบบต้องแบบร้องไห้ต่อแล้วพูดไดอะล็อกที่ยาวมากๆเราก็ต้องร้องไห้ตอนนั้นก็มีทันอยู่ข้างๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบบางเมสเซจพอพูดประโยคนี้ปุ๊บตัวละครคีนมันจะแบบปล่อยโฮมาหนักยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยผมเล่นซีนนั้นจบผมแบบปวดหัวมากแบบไม่ไหวแบบว่ามึนไปเลยแล้วมันต้องถ่ายต่ออะไรเงี้ยมันแบบถ่ายประมาณตอน 3-4 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีซีนต่อไปก็เป็นซีนหวานกับทัน เราก็ต้องปรับมูดใหม่ ให้มันเฟชขึ้นอะไรเงี้ยแบบวันนั้นแบบปวดหัวจริงๆแบบสุดๆอะ ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัด Knock Lock หัวใจด้วยนะครับผม ก็กันเนอร์นะครับแล้วก็พี่ไนท์ ครับ ครับผม เป็นทีม ใช่ก็ซีรีส์นะครับสามารถติดตามชมได้นะครับในแอปพลิเคชัน VTV แล้วก็ www.vtv.vp ครับ ก็รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 19:30 ทาง VTV ครับ แล้วก็ VIP เนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าก่อนเลย 1 ตอนครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ช่วยรักแล้วก็เอ็นดูซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ฝากพวกเรา 2 คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครั ครับ บ